อกี้บอกว่าใครรถมาขับรถยาวเลยมันด้าแล้วที่เมื่อก่อนบอกว่าชอบขับเป็นแว้นอ่ะไม่ใช่เป็นคนหนึ่งไงแว้นเลยไอ้พอสขับเลยได้เหรอแต่สูงขึ้นไปกว่านั้นหน่อยมาด้า3เหรอเพิ่งมีรุ่นแฮชแบ็กออกมาซีวิกอันนี้ไม่รู้อ่ะเป็นรถตู้ของโตโยต้าข้ามจันไพศาลครับเลยโอ้ฮะไม่จันรุ่นอะไรโอ้มันเล่นโมง80ถูกต้องบ้านในพอสซื้ออะไรมามันมีคันนึงคันใหญ่ๆอ่ะฟอร์จูเนอร์ไม่ใช่ CX5 แล้วลงมาอีกนี่เหมือนรถไอ้พอสแต่ว่ายกสูงอ่ะ CX3 เป็นรถกระบะไม่ยี่ห้อรถกูอ่ะแต่เป็นยี่ห้อรถกูแต่เป็นแบบเป็นรถกระบะ